ในชีวิตประจำวันเรามักจะตกอยู่ในกับดักบางอย่างกับดักของความหลงเพลิดเพลินไปกับอารมณ์และความคิดวนซ้ำกับความอยากความกลัวความโกรธหรือภาพจำเดิมๆจนไม่รู้ตัวแต่พระพุทธเจ้าสอนหนทางที่จะทำให้เราตื่นรู้จากกับดักเหล่านั้นปลดล็อกชีวิตให้เป็นอิสระจากความทุกข์ 1. รู้จักกับดักที่เราติดกับดักที่ว่ามีหลายรูปแบบแต่แก่นคือความยึดถือและไม่รู้ตัวข้อแรกเรายึดติดกับความสุขชั่วคราวเห็นอะไรดีแล้วอยากได้ถ้าได้ก็ยึดเป็นตัวตนข้อ2เรายึดติดกับความคิดเก่าๆเหมือนเป็นเทปที่เปิดซ้ำๆในหัวทำให้มองปัญหาเดิมแบบเดิมข้อ3เราหลงไปกับอารมณ์โกรธก็โกรธจนคิดไม่ออกกลัวก็กลัวจนหยุดเดินพระพุทธเจ้าสอนว่าความทุกข์เกิดจากตัณหาความอยากความยึดมั่นถือมั่นถ้าไม่เข้าใจไม่รู้ตัวเราจะถูกความอยากดึงไปเรื่อยๆเหมือนตะขอที่ดึงเราลงไปในน้ำวน 2. เหตุผลที่พุทธธรรมช่วยปลดล็อกได้ทำไมหลักพุทธธรรมจึงตอบโจทย์ได้มีเหตุผลสั้นๆดังนี้ 1. ชัดเจนในสัจธรรมของทุกข์และเหตุแห่งทุกข์พระพุทธเจ้าไม่พูดเชิงปรัชญาเพียงอย่างเดียวแต่ชี้ให้เห็นว่าอะไรเป็นต้นเหตุของทุกข์เช่นความอยากความยึดมั่นแล้วเสนอวิถีปฏิบัติเพื่อดับมันหนทางแห่งมรรค 8 2. เป็นหลักปฏิบัติไม่ใช่แค่ความเชื่อการฝึกสติสมาธิและปัญญาเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริงช่วยเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานของจิตใจให้ไม่ถูกลากด้วยอารมณ์ทันที 3. ยึดผลลัพธ์ภายในไม่พึ่งของนอกเมื่อเราเรียนรู้จะพึ่งการรับรู้และปัญญาเราจะลดการพึ่งพิงสิ่งภายนอกที่ไม่แน่นอนทำให้ใจมีเสรีภาพมากขึ้น 3. แนวทางปฏิบัติแบบ9เป็น9ก้าวแรกสติในชีวิตประจำวัน1. เริ่มจากสติเล็กๆเช่นเวลาจะกินให้รู้ตัวว่ากำลังกินรู้รสชาติเป็นอย่างไรสังเกตใจคิดอะไรอยู่แล้วกลับมารู้สึกที่กายหรือการกินการฝึกแบบนี้ทำให้ความคิดวนๆเริ่มถอยห่าง 2. ค่อยๆสังเกตอารมณ์ถ้ามีความโกรธให้ตั้งชื่อว่าโกรธสั้นๆช่วยลดพลังของมันก้าวที่ 2 สมาธิและการหยุดชั่วคราว 1. หายใจตามลมหายใจ 5-10 นาทีต่อวันนั่งหรือยืนก็ได้แค่มองลมหายใจเข้าออกช่วยลดการถูกดึงด้วยอารมณ์ทันที 2. เมื่อต้องตัดสินใจสำคัญให้หยุดรู้3ลมหายใจก่อนตัดสินใจให้เวลาปัญญาเข้ามาก้าวที่ 3 เชิงลึกปัญญาการเห็นตามเป็นจริงและการเห็นความไม่เที่ยง 1. ฝึกสังเกตความไม่เที่ยงของความรู้สึกคำพูดและความคิดเช่นรู้ว่าความสุขอยู่ไม่นานความโกรธก็ผ่านไปถ้าเห็นอย่างนี้บ่อยๆความยึดถือจะค่อยๆคลาย 2. เรียนรู้หลักอริยสัจ4และมรรค8อย่างเป็นเรื่องราวไม่ใช่แค่ศัพท์ทุกข์รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไรเหตุแห่งทุกข์รู้ว่าตัณหาเป็นเหตุนิโรธมีทางเป็นไปได้ที่จะดับมรรคปฏิบัติเพื่อดับวิธีฝึกสั้นๆในแต่ละวันเพื่อปลดล็อกชีวิต 1. นั่งตัวตรงแต่สบายหรือลดไหล่ให้ผ่อน 2. ปิดตาเบาๆถ้าไม่สะดวกก็ให้ลืมตามองต่ำ 3. หายใจเข้าลึกๆนับ1หายใจออกนับ2ทำซ้ำ3ครั้ง 4. ปล่อยให้ลมหายใจกลับมาเป็นปกติสังเกตลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกแค่สังเกตไม่ต้องไปควบคุม 5. เมื่อคิดเกิดขึ้นให้มองมันเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้ามองแล้วปล่อยให้มันลอยผ่านไปไม่ต้องตาม